มาครับทุกคนวันนี้พามากินข้าวที่ริมทะเลพัทยานะคะนี่บรรยากาศชิลๆยามเย็นแบบนี้เนาะเธอเนาะใช่นี่อันนี้เป็นซี่โครงบาร์บีคิวทุกคนชีสขึ้นมาแบบฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้เลย โอ้โหเป็นซี่โครงอ่อนด้วยเธอนี่ครับราดชีสมาเยิ้มๆแบบนี้นะคะกินแต่ชีสด้วย คือซี่โครงเขาจะเป็นซอสบาร์บีคิวนะทุกคนแล้วเหมือนเขาหมักจนซอสมันเข้าไปแล้วอะ น่าจะนุ่มอ่ะเนาะลองสิ เป็นกระดูกอ่อนเธอ อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมานะครับจะเป็นกุ้งมังกรผัดพริกเกลือฮะทุกคนดูมาตัวใหญ่ๆอ่ะน้องจับลองเทียบกับแขน ก็คือถ้าฝ่ามือเราเลยทุกคน ตัวใหญ่มากอันนี้คือราคา990 บาทนะ คือราคาดีมากแล้วร้านเขาอยู่ติดริมทะเลด้วยเนาะไม่คิดว่าจะราคาเนี้ยคือมีความหอมพริกหอมกระเทียมแล้วเนี่ยตัวเนื้อกุ้งอ่ะกรุบๆกำลังดีเลยใช่เนื้อคือเนื้อเลยฮะกุ้งมังกรเนื้อมันจะเยอะเนาะวันนี้เราพามากันที่ร้าน Sense of the Sea นะฮะจะเป็นร้านอาหารอยู่ริมทะเลหาดจอมเทียนเลยครับบรรยากาศช่วงเย็นๆคือดีมาก